วัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ยูนิต2แล้วนะคะเราผ่านยูนิต1ไปเรียบร้อยแล้วแสดงว่าตอนนี้เราก็ฟังเก่งแล้วใช่ไหมคะคราวนี้ยูนิต2เราก็จะมาเริ่มฝึกพูดกันละค่ะจะเริ่มฝึกพูดทั้งทีจะพูดอะไรดีเนาะพูดอะไรดีคะแน่คิดกันใหญ่เลยใช่ไหมแน่นอนเราก็ต้องพูดเพื่อจะเข้าสังคมอันดับแรกคือเราก็พูดแนะนำตัวเราเองจริงไหมคะเวลาที่เราไปเรียนหนังสือนะพวกเราก็เข้าไปเจอคนใหม่ๆเราก็ต้องทำความรู้จักกับเขาจริงไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอคนใหม่ๆเราจะพูดอะไรเราก็ต้องพูดแนะนำตัวเราเองนะคะเราใช้ในการเจอผู้คนในชั้นเรียนหรือเวลาเราเรียนแล้วเราไปสัมมนาทางวิชาการหรือไปประชุมกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ที่เป็นคนใหม่ๆที่เราก็เพิ่งรู้จักใหม่ๆเราก็ต้องมีการแนะนำตัวครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าจริงไหมคะเพราะฉะนั้นรู้เรื่องการแนะนำตัวไว้เนี่ยมันเป็นประโยชน์แน่นอนนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของตัวเราเองเราก็ควรจะรู้วิธีที่จะแนะนำตัวเราเองให้เป็นที่รู้จักของผู้อื่นนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ถ้อยคำเหล่านี้ได้เวลาที่เราไปประชุมสัมมนาวิชาการระดับนานาชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราไปเจอผู้คนเราอยากจะเข้ากลุ่มทำความรู้จักเราจะได้ไม่เคอะเขินนะคะมีภาษาอังกฤษที่เราสามารถจะพูดเป็นธรรมชาติได้เองเลยก็จะเป็นการดีมากเพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้และฝึกฝนให้มันรู้กันไปเลยว่าเราจะพูดอย่างไรนะเพื่อแนะนำตัวเองมันมีคำถามหรือคำตอบอะไรต่างๆยังไงนะคะเพราะฉะนั้นบทนี้เราเริ่มต้นด้วยหัวข้อ self introduction ค่ะนะประโยคพื้นฐานที่เราควรรู้เนี่ยมีไว้ใช้แนะนำตัวเองมีแน่นอนนะคะตลอดจนมีคำถามมีคำตอบเกี่ยวข้องกับการแนะนำตัวเองแล้วก็ทำความรู้จักกันนะคะจะถามอย่างไรให้ถูกต้องเหมาะสมจะตอบอย่างไรดีนะคะคลิปแรกก็จะว่าด้วยเรื่องนี้และพอคลิปที่2ก็ยังมีอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการบอกย้ำซ้ำทวนนะคะเพื่อจะได้ฝึกฟังพูดกันอีกรอบเรื่อง how to introduce yourself in English นะคะสองเรื่องที่วนอยู่แต่เรื่องเกี่ยวกับการแนะนำตัวเองเพราะฉะนั้นคุณจะได้ฝึกครั้งแล้วครั้งเล่าให้มันเข้าเนื้อให้พูดได้ดีเป็นธรรมชาติเลยโอเคไหมคะหลังจากเราแนะนำตัวเองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มแล้วตอนนี้นะเราก็จะมีสังคมอุดมปัญญาสังกัดเป็นของตัวเองแล้วจริงไหมนะคะหลังจากที่เราเข้าไปเรียนสักพักหนึ่งเราก็จะมีเพื่อนมีฟุ้งมีสังคมแล้วเวลาที่เราเข้าสังคมในการเรียนรู้ระดับบัณฑิตศึกษานั้นน่ะมันก็ต้องมีการประชุมกลุ่มใช่ไหมคะประชุมวิชาการเผลอๆก็ไปประชุมเสวนากับสถาบันอื่นหรือว่าแม้แต่คนต่างชาตินะนักวิชาการจากต่างประเทศหรือจากอะไรที่มีการประชุมวิชาการนานาชาติเราเข้าไปร่วมกลุ่มเราก็ต้องเข้าไปใช้ภาษาเข้าไปใช้ความสามารถในการแนะนำตัวเองเสร็จหลังจากนั้นเวลาประชุมเขาไม่ได้เจอกันเฉพาะแค่แนะนำจริงป่ะนะคะเขาก็มีการประชุม brainstorm นะคะระดมสมองมาช่วยกันคิดนู่นคิดนี่แล้วเราผู้มีสมองปราดเปรื่องใช่ไหมคะชาวไทยผู้มีสมองปราดเปรื่องอย่างเราก็จะต้องมีความคิดดีๆไอเดียเด็ดๆนะที่จะต้องไปนำเสนอกับเขาบ้างแต่ทำไงดีล่ะเขาพูดกันเป็นภาษาอังกฤษจะทำยังไงดีนะที่จะไม่ให้เราเป็นรองใครในสายตาชาวโลกนะใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆมีวิธีช่วยได้ค่ะเพราะว่าเรื่องต่อจากนี้ไปนะคะมีไว้สำหรับการไปประชุมวิชาการระดับชาติทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อเวลาเราไปประชุมกลุ่มแล้วเนี่ยเราก็จะได้สามารถเสนอความคิดเห็นได้โดยเฉพาะเลยนะคะงานนี้มีชื่อว่า 4 steps to express ideas in English นะคะลองดูสิคะว่าไอ้4 step หรือ4ขั้นตอนที่ว่าเนี่ยมันจะประกอบด้วยอะไรบ้างมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าคนที่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษแต่มีความคิดก้าวหน้าอย่างเรานะคะและถ้ามันเป็นไปได้มันจะยากไหมนะถ้าเราสามารถที่จะทุ่มเทฝึกฝนมันอย่างจริงจังให้คล่องแคล่วเลยเนี่ยเราจะทำได้ไหมแล้วเวลาเราไปประชุมจริงๆเนี่ยไปเจอคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงนะเราจะสามารถเอาตัวรอดได้ไหมนะคะ
ไม่อยากจะคุยเลยรอดแน่ๆค่ะไม่เชื่อคุณก็ลองไปฝึกปฏิบัติดูเอาจริงเอาจังเลยนะฝึกตามที่แนะนำเป๊ะๆเลยฝึกไปจนถึงขั้นสุดท้ายแล้วคุณก็จะพบว่ายังไงก็ต้องกัดฟันฝ่าฟันไปจนสำเร็จเชื่อสิเชื่อปะเนี่ยไม่เชื่อต้องลองไม่เชื่อต้องลองนะคะเดี๋ยวเข้าไปเรียนดูแล้วก็จะรู้เลยนะคะอย่าลืมนะ4ขั้นตอนนี้เอาให้ได้นะคะนอกจากนี้เรายังมีตัวอย่างวลีและประโยคที่ใช้ในการนำเสนอความคิดเห็นด้วยนะคะเสนอไว้เลยว่าวลีมีแบบนี้แบบนี้ประโยคมีแบบนี้แบบนี้ในหัวข้อ exchange ideas in a discussion มีหลากหลายให้เลือกตามความพอใจนะคะหยิบไปใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้เลยค่ะหัวข้อต่อไปก็คือ etiquette in academic conversation มารยาทในการสนทนาทางวิชาการนะคะการเป็นคนมีมารยาทดีเนี่ยเวลาเราเข้ากลุ่มร่วมกลุ่มสนทนาเราก็ต้องมีการผลัดกันฟังผลัดกันพูดจริงไหมคะเราเป็นผู้มีมารยาทดีเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้ฟังที่มีมารยาทด้วยนะคะและทีนี้การที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีเนี่ยบางทีบางครั้งมันก็เป็นเรื่องยากนะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการนำเสนอเคล็ดลับ10ประการที่จะช่วยให้คุณเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้นดีขึ้นยังไงนะดีขึ้นแน่ๆเวลานำไปใช้จริงเนี่ยไม่ว่าจะใช้กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าไปใช้อยู่ที่บ้านนะกับคู่สมรสนะคะกับลูกกับเพื่อนๆกับใครๆก็ตามทีนะคะเวลาคุณเป็นคนฟังที่ดีเนี่ยมันจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นจริงนะไม่เชื่อลองไปปฏิบัติดูเผลอๆชีวิตประจำวันของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่าเดิมอย่างไม่น่าเชื่อมาคุณจะเชื่อหรือไม่คุณจะเชื่อหรือเปล่าคะเนี่ยนะไม่เชื่อก็ต้องลองดูสิจริงไหมท้าพิสูจน์นะคะหัวข้อถัดไปเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะเพราะครูจะนำเสนอ how to improve your English pronunciation ในบทเรียนนี้นะคะคุณก็จะได้เรียนรู้ว่าเหตุใดการออกเสียงเนี่ยจึงสำคัญนะคะคุณก็จะได้ฝึกคำศัพท์นะคะแล้วก็ครูก็จะให้เคล็ดลับสำคัญในการพูดให้เหมือนเจ้าของภาษามากขึ้นนะเหมือนมากขึ้น อาจจะไม่ได้เหมือนเปียบแต่ว่าจากสตาร์ทจากเดิมที่คุณมีอยู่เนี่ยมันก็ปรับให้มันใกล้เคียงกับเจ้าของภาษาให้มากขึ้นเท่านั้นนะคะลองคิดดูเล่นๆหากคุณเป็นมือใหม่เลยนะเนี่ย แต่เวลาคุณเป็นมือใหม่นะคุณมีคำศัพท์น้อยใช่ไหมคะแต่คุณออกเสียงได้ดี pronunciation คุณเลิศคุณออกเสียงภาษาอังกฤษแจ๋วมากคุณก็สามารถจะสื่อสารได้อย่างเรียบง่ายนะคะแต่ประสบความสำเร็จนะคะจริงเปล่าในทางกลับกันนะคะถ้าคุณเป็นคนที่มีไวยากรณ์มีคำศัพท์ขั้นสูงแต่การออกเสียงของคุณไม่เข้าท่าเท่าไหร่ไม่ดีนะคะคนอื่นเขาอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูดก็ได้คุณอาจจะสื่อสารไปไม่ค่อยมีคนเข้าใจก็ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นฝึก pronunciation ช่วยมากนะคะจริงๆก็มีฝึกไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกฝึกเฉพาะบางตัวที่น่าจะเป็นประโยชน์นะคะเราก็จะให้คุณไปหาฝึกต่อเอาเองนะฝึกพอเป็นแนวทางโอเคไหมคะเพราะสมัยนี้มีตัวให้ฝึกเยอะแยะเพราะฉะนั้นคุณก็ไปลองฝึกดูนะแล้วก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันละทีนี้สุดท้ายของบทนี้ก็กลับมาดูเรื่องภาษากายนะกันอีกสักหน่อยมีอีก10คำแนะนำเลยนะคะว่าควรวางท่าทางอย่างไรในการสนทนานะคะพอเรียนจบมาก็มาทำข้อสอบท้ายบทแล้วก็หมดอีก1 ยูนิตเท่านั้นค่ะสวัสดีค่ะ